พี่น้องเอ้ยบางสัญญาแห้งกว่าความตายบางความรักยังรอแม่บ่มีวันได้กลับมาคืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของบ่าวไทยคนหนึ่งที่กลับมาในคืนก่อนเธอจะถูกเผาเขากลับมาทำตามคำสัญญาแม่บ่มีลมหายใจอีกแล้วคืนเดือนดับฝนตกปรอยๆเงาชายคนหนึ่งลุยโคลนกลับมาทางเรือนคำเดือนแต่ที่เท้าของเขาไม่เปียกน้ำเลยแม้ย่ำอยู่ในฝนใบหน้าของเขามัวเหมือนภาพจากความฝันนกเขาแมว3 ตัวบินวนเหนือหัวพร้อมเสียงขลุ่ยโบราณดังแว่วมาในลมครั้งหนึ่งคำเดือนกับบ่าวศิลป์เคยนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ริมหนองน้ำเขาเคยสานกำไลหญ้าใส่ข้อมือเธอและสาบานต่อดวงจันทร์ว่าหากข่อยตายข่อยสิเหยียบดินไม่เฮ็ดตามสัญญาและคืนนั้นจู่ๆดาวตกข้ามหลังคาเรือน3 ดวงซ้อนกันคนเฒ่าบอกว่าเป็นลางแห่งคำมั่นที่ผูกข้ามภพคำเดือนรออยู่ใต้ต้นงิ้วที่มีเสียงกระซิบจากดอกงิ้วแห้งๆบางคืนกลีบดอกงิ้วร่วงขึ้นฟ้าแทนที่จะร่วงลงดินเหมือนมีบางอย่างขัดธรรมชาติเหมือนการรอที่ไม่ควรรอและเธอได้ยินเสียงแว่วๆจากสะพานท้ายหมู่บ้านเดือนเดี๋ยวคอยมาเด้อในคืนเธอตายไม่มีใครรู้สาเหตุแต่หมอนใต้หัวเธอเปียกน้ำเย็นเฉียบและมีดินแดงเปื้อนอยู่ภาพที่คนเห็นคือเธอนอนยิ้มราวกับคนเพิ่งได้พบเจอสิ่งที่รอคอยและในศาลาสวดศพผ้าม่านปลิวขึ้นทั้งที่ไม่มีลมพ่อคำเดือนเคยเจอศพชายแปลกหน้าใกล้ฝายแต่สิ่งที่น่ากลัวคือศพนั้นลอยเหนือผิวน้ำเพียง3 นิ้วไม่แตะน้ำเลยและจดหมายในมือเขาเขียนด้วยหมึกที่ยังสดใหม่แม้ร่างเปื่อยไปหมดแล้วจดหมายนั้นเขียนว่าข่อยขอโทษเด้อเดือนข่อยฮู้ว่าเฮายังบ่ถึงวาระสิได้แต่งกันแต่ข่อยสิส่งใจกลับไปหาเจ้าข่อยสัญญาสิกลับไปนี่คืนก่อนเจ้าเผาและพอพ่อพับจดหมายนั้นจู่ๆเสียงพระสวดในศาลาก็หยุดเงียบวูบหนึ่งพ่อซ่อนจดหมายนั้นไว้ใต้หมอนคืนนั้นคำเดือนหลับตาเหมือนเดิมแต่จู่ๆพ่อได้ยินเธอพูดชัดคืนนี้อย่าติดไฟด้วยพอเขาสิหลบมากคอยได้ยินเสียงเท้าเขาแล้วเงาของชายคนหนึ่งปรากฏที่หน้าศพกล้องจับแค่เงาเท่านั้นไม่มีใครกล้ามองตรงๆแต่เสียงของเขาดังชัดข่อยกลับมาแล้วเด้อเดือนข่อยมาเฮ็ดสัญญาให้สมบูรณ์หลังจากนั้นไฟในศาลากระพริบวูบเหมือนใจจะขาดเช้าอีกวันมีรอยเท้าชายหญิงคู่กันบนพื้นไม้แต่รอยหนึ่งเป็นเท้าคนส่วนอีกรอยเหมือนเท้าเปล่าที่ยาวกว่าปกติราวกับไม่ใช่ของมนุษย์กลิ่นหอมจากดอกจำปีลอยตลบทั้งที่ไม่มีใครจุดวิญญาณชายหญิงจับมือกันเดินข้ามสะพานไม้ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบมานาน7 ปีใต้สะพานมีงูสีทองนอนขวางอยู่และขยับหลบให้ราวกับรู้ว่าควรเคารพชาวบ้านเรียกสะพานนี้ว่าสะพานผีบ่าวสาวพ่อพูดทั้งน้ำตาค่อยผิดเองที่ผิดข่าวถ้าค่อยบอกตั้งแต่แรกอาจบ่ต้องเสียเขาทั้ง2 คนตอนที่พูดมีดอกงิ้วหล่นลงมาจากหลังคาศาลาทั้งที่ไม่มีต้นงิ้วอยู่แถวนั้นเลยแสงจันทร์ทอแสงลงมาเป็นรูปหญิงสาวผมยาวนั่งฮัมเพลงคนที่ผ่านต้นงิ้วในคืนเดือนเพ็ญมักได้ยินเสียงกระซิบว่าค่อยกลับมาแล้วเด้อเดือนคืนนี้ค่อยอยู่ตรงนี้